เกิดอะไรขึ้นกับเมืองที่หายไปใต้ทะเลจากการค้นพบซากเมืองที่ไม่เคยปรากฏในแผนที่และเรื่องราวลึกลับที่เกี่ยวข้องกับการหายไปของเมืองต่างๆบางครั้งเราอาจพบซากเมืองใต้ทะเลที่เต็มไปด้วยสิ่งที่ยังไม่ถูกค้นพบนักโบราณคดียังคงไม่สามารถบอกได้ว่าเหตุใดเมืองเหล่านี้ถึงหายไปมีการพูดถึงเรื่องการพบเมืองที่มีเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งบางคนเชื่อว่าเป็นสิ่งที่มนุษย์ในอดีตเคยสร้างไว้และอาจจะตกอยู่ในมือของชนชาติที่สูญหายไปแล้วข้อสงสัยเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์และนักประวัติศาสตร์ยังคงค้นหาอย่างไม่หยุดยั้งจบแล้วกด Sub กดไลค์แชร์เพื่อนๆหน่อยใครกดขอให้ถูกหวย